สวัสดีครับกับพบกับ Cat Fight กับรายการขอเล่นหน่อยครับพบกับเรา2คนครับพี่ก๊อฟพี่อันนะครับวันนี้นะครับก็เรียกว่าหายกันมานานนะ ก็คือพี่อันไม่สะดวกมาเล่นนะไม่ค่อยเล่นไงแต่งวดนี้เล่นของหนักเลยนะดูเต็มเลยเนี่ยว่างมาเล่นแล้วว่างมาเล่นแล้วเล่นจัดไป4กล่องเลยนะจ้ะเล่นกล่องจุ่มค่ะโอเคช่วงนี้เราก็หนีไม่พ้นกระแสเนาะเขาเรียกว่าเซ็กทอยไม่ใช่แม่น้องๆดูสะดุ้งกันเลยอาร์ตทอยนะคะเราก็เข้าวงการนี้จนได้นะคะมีเวลามาเล่นวันนี้ก็เลยบอกพี่ก๊อฟว่าเดี๋ยวจะชวนมาแกะกล่องนะคะแกะอาร์ตทอยกันดีกว่าก็เป็นกล่องจุ่มก็ต้องบอกว่าทำไมถึงเป็นกล่องสุ่มก็ต้องบอกว่าก็เรียกว่าเราไม่รู้ว่าแกะออกมาเนี่ยมันไม่มีบอกว่ามันเป็นตัวไหนใช่ไหมมันตื่นเต้นไงพี่ของนี้มันต้องลุ้นนะคะทีนี้เราก็เลยเลือกรุ่นจะเป็นตัวน้องคายเบบี้นะคะเพราะว่าพี่อันชอบเป็นการส่วนตัว ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เขาเริ่มซื้อเราก็ไม่มีเวลาไปซื้อกับเขาเราก็มาซื้อกันแบบรอบหลังๆแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าอันนี้มันมีความน่ารักยังไงจริงๆ1บล็อกนี่1กล่องแล้วกันนะคะบล็อกนึงจะมีทั้งหมด6กล่องให้สุ่มเนาะว่าสุ่มจะเป็นตัวอะไรจริงๆคอลเลกชันมันจะมีทั้งหมด7แบบแต่มันมี6กล่องอย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นตัวน้องๆรู้อยู่แล้วว่าตัว Secret เนาะอัตราส่วนนี้ใน6บล็อกค่ะ1ตัวมันจะได้ตัวน้องเขียวน้องชมพูได้ทุกน้องอยู่แล้วแหละแต่อัตราส่วนที่เราจะได้น้อง Secret นะคะก็คือต่อ72ตัวต่อ1อัตรา72ต่อ1ถึงจะลุ้น Secret 1กล่องหมายความว่าคุณไปซื้อกล่องใหญ่ๆเนี่ย72กล่องใช่ไหมกล่องใหญ่กล่องอย่างนี้กล่องนี้นะ72ใน72นั่นน่ะมี1อ๋อไม่คือมันจะเป็นแพ็ค6ใช่ไหมไม่แค่กล่องเล็กใช่นี่ไงเขาบอกอัตราส่วนพี่กอล์ฟ72ต่อ1ที่จะได้ Secret แต่ก็ไม่ใช่จะได้เพราะว่าบางทีเนี่ยร้านเขาขายไปแล้วเราก็ไม่รู้ใช่เขาก็หยิบสุ่มไงคะเนาะเพราะมันคือกล่องสุ่มไงซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่อันก็สุ่มมาเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้หายกบล็อกเนี่ยยากมากพยายามแล้วไม่ได้เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกว่ามีเห็นบอกลิซ่าเนี่ยให้เพื่อนคนนึงแล้วตัวที่เขาให้บังเอิญอย่างที่บอกว่าก็แอบไปสุ่มมาแล้วอ่ะถ้าเขาอยากได้นะคะก็จะเป็นน้องคนนี้นะคะบันนี่นะคะบันนี่มีชื่อด้วยเหรอเขามีชื่อสิแอบออกดูก่อนนะอันนี้จะเป็นบันนี่บัตเตอร์คัพนะคะน้องสีเขียวเขามีชื่อนะพี่ก๊อฟทุกๆตัวเนี่ยนะคะแต่จริงๆเนี่ยมันต้องสารภาพกันเนาะนอกจากตัวนั้นแล้วเนี่ยก็ไปหามาอีกไงเราก็อยากได้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะก็ได้ตัวที่2นะคะก็คือชื่อเขาคือบัตเตอร์คัพนะบัตเตอร์คัพเหมือนกันแต่ตัวนี้มีบันนี่เพราะน้องเขามีหูกระต่ายแล้วก็มีนี่ไงมีหางด้วยพี่เห็นเปล่าวงไหมล่ะมีความต่างไหมแล้วก็ให้คุณผู้ชมดูความดีงามของคายเบบี้ที่พี่อันชอบจริงคือเขาแขวนได้เราเหล่าชาวอวดทั้งหลายแล้วก็แขวนไว้อวดค่ะเราชอบเมื่อได้2ตัวมาแล้วเราหยุดไหมคะไม่หยุดเนาะเราไม่ควรหยุดนะคะผู้หญิงอย่างเรานะคะไม่หยุดเพราะนั้นพี่อันก็เลยเป็นเหมือนกับพวงกุญแจเนาะใช่พวงกุญแจมันน่ารักนะคะพี่ก๊อฟแล้วก็มันก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะคะมันต้องกดเข้าไปอย่างนี้นะอย่างนี้ก่อนถามว่างั้นมาแชร์เสน่ห์ทำไมพี่อันชอบอย่างที่บอกว่า1คือมันก็ยังมีประโยชน์ใช้สอยได้นะคะเป็นพวงกุญแจห้อยกระเป๋าสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะกระเป๋าเราเยอะเหลือเกินห้อยมันเลยนะคะ2คือความน่ารักดูน้องเขาทำหน้าทำตาทำปากมีน้ำตาด้วยเห็นไหมน่ารักไหมแล้วสีสันนะคะโอเคเลยนะคะเมื่อมันมี2สีอะคอลเลกชันนี้เขามีโซน3สีเนาะมันจะมีตั้งแต่สีฟ้าสีชมพูสีเขียวแต่พี่อันได้แต่สีเขียวไง ก็เลยบอกว่าได้เขียวครบแล้วได้เขียวครบแล้วเราก็ต้องไปหามาเพิ่มให้มันได้ครบเราจะได้ซีเคร็ตด้วยดังนั้นวันนี้เราไปตามหามาอีก4กล่องคราวนี้เราซื้อมา6แล้วนะจะดูว่าจะมีซ้ำไหมถ้าไม่ซ้ำนี่ถือว่าโชคดีมากสัดส่วนมันจะยากแต่ถ้าซ้ำนี่ก็เอาเป็นทำไงขายต่อเดี๋ยวเราไปปล่อยต่อค่ะโอเคบอกตรงๆเลยเราคุยมานานแล้วแกะแล้วทีให้พี่ก๊อฟเลือกก่อนนะจุ่มมาให้หนูแกะให้ถ้าเกิดสมมติว่าใครเลือกซ้ำนี่ถูกตีมือไม่ใช่เกี่ยวเลยมีแค่4บล็อกเองอันนี้โอเควิธีแกะเขามีขั้นตอนในการแกะด้วยนะเห็นพี่ก๊อฟเห็นเขาก็จะมีแบบแกะก้นเขาเรียกว่าอะไรนะบางทีแบบว่าแค่โชว์การ์ดนะคะลุ้นแค่การ์ดว่าได้อะไรเนาะว่าแบบบางทีเผื่อมีตัวซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอาจจะรอพี่อันแกะนิดนึงนะอันนี้พี่ก๊อฟไม่แกะนะครับเพราะพี่ก๊อฟเคยแกะอันนึงแล้วเขาเรียกว่าพังกล่องพังไปเลยคือแรงของผู้ชายพี่ก๊อฟก็เลือกกล่องแข็งซะด้วยพี่ดีเอาได้เป่าผมมาเป่าลมร้อนไหมไม่ต้องขนาดนั้นสิเธอนี่เห็นไหมเขาติดกาวเหนียวนะเราซื้อจากเราอะไรเขาเรียกมานะป๊อปมาร์ทแท้แน่ๆติดกาวเหนียวมากที่ไปซื้อมาเขาก็มีอะไรนะใบเสร็จให้ดูว่าเขาออกจากช็อปนะช็อปไหนไม่รู้ช็อปไหนไม่รู้
เอามูลค่าดีกว่าพี่ก๊อฟรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่ะ น้องคายเบบี้เนี่ยถ้าออกจากช็อปแล้วเนี่ยแกะหน้าหน่อยนะคะว่ากาวเหนียวมาก ออกจากช็อปจริงๆราคาช็อปเนี่ยมันเท่าไหร่ เท่าไหร่ 430 บาทนะคะ 430 จริง บา ๆ ท แล้วนะถ้าเราซื้อทันนะ ซื้อปกติก็คือราคา 430 บาท คือมูลค่าจริงๆ จากโรงงานที่มาขายให้เรา ใช่ แล้วราคาที่คุณซื้อมาล่ะ ไม่บอกได้ไหมมูลค่าทางใจ แพงกว่าใช่ไหม ใช่ เออ ชัดเจนค่ะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าไอตัวเขาเรียกว่าอาร์ตทอยเนี่ย ถ้าเกิด ค่ะ รุ่นไหนที่มีความนิยมเนี่ยก็จะมีคนแย่งชิงกัน ใช่ราคาก็จะ อ่า ก็จะสูง ขาดแล้ว แต่จริงๆ ก็จะมีคนบอกว่าแกะมันไปเถอะ เออ อะไรอย่างนี้นะ ถ้าคนจะซื้อก็ซื้อเนี่ย ไม่หรอกบางทีมันก็ คื ว อ งการเนี้ยมันหลายอย่างอ่ะ คุณซื้อไปแล้ว ทุก คุณ อย่าง ก็จะไปเอากล่องมาทำไมอ่ะ คุณก็คงไม่ได้เก็บกล่องหรอก ไม่มี เพราะมันไม่มีประกันนะ เออ ไม่มีค่ะมันไม่ได้ ไม่มีประกันนะ อะไรค่ะ ถ้าเกิดแกะไปเถอะเดี๋ยวบาดมือเธอไม่คุ้มกับ ไม่ ค่า มีแล้ววางคัตเตอร์แล้วค่ะ อ่า โอเค ไม่คุ้มกับค่าไปโรงพยาบาลค่ะ เออ พี่ก๊อฟบอกว่าเธอแกะไปเถอะฉันไม่อยากพาเธอไปโรงพยาบาล ดูความพยายามของผู้หญิงเนาะว่าจะลุ้นทีเนี่ยเหนียวแน่นนึบจริงๆ โอเคค่ะอันต่อไปแกะข้างบนดีกว่าเนาะ เออ โอเค แกะไปเถอะ เมื่อกี้พี่ก๊อฟเลือกน้องเราจะมาสุ่มนะคะเราจะดูว่าจะได้ตัวอะไรเนาะ จะได้เหมือนกันไหมอ่า ได้ตัวนี้ อ้าว น้องวัตเตอร์คัพ สีซ้ำ ซ้ำ เลย ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยซ้ำแหละซ้ำ เขาไม่ได้ผิดนะ เราก็ขออนุญาตไม่ได้แกะฟอยล์ข้างในนะคะ เพราะว่าน้องซ้ำเนาะโอเคไปแล้วหนึ่งค่ะ น้องซ้ำไปแล้ว มาพี่ก๊อฟอันต่อไป งานเข้าแล้ว นี่ดีกว่า อันนี้นะ ถ้าซ้ำกัน สลับบ้างเราจะแกะข้างบนดู แกะไปเลย โอ้คุณพี่ ข้างบนน่ะ มันแบบยังไงอ่ะมันไม่ได้แควกอย่างนี้ได้เนาะมันตัวปะมันมีไม่โค้งอ่ะแกะยากก็บอกว่าเธออ่ะแกะลำบากยากเข็นมากเลย เป็นห่วงนะห่วงของไม่ใช่ห่วงมือ ไม่ได้ห่วงมือคุณแฟนเลยค่ะห่วงของค่ะคือกาวติดแน่นมากบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้บอกให้เราจะ แล้วถ้าถามว่าชอบตัวไหนสีไหนมากที่สุด จริงๆอ่ะถ้าถามอันตอนเนี้ยอันชอบน้องบอสซัมค่ะ สีชมพูค่ะ บอสซัมสีชมพูมี2สีไม่เหรอ ใช่ค่ะเป็นบอสซัมธรรมดากับบันนี่บอสซัม มันต่างกันยังไงอ่ะ เหมือนกันค่ะมีกระต่ายมีหูกระต่ายกับไม่มีหูกระต่ายพี่เข้าใจไหมมันจะอินนะ อ๋อ พี่เข้าใจยัง เข้าใจแล้วก็คือมีเป็นอันนี้น่าจะเป็นหมูหรือแกะวะเนี่ย ใช่ ก็คือมีบับเบิลบอสซัมแล้วก็บัตเตอร์คัพ อืม มันเป็นคายเบบี้แบบเวอร์ชัน Power Puff Girl โอ้โหกู Power Puff Girl ก็คือมี3สีเนาะไม่รู้น้องๆเขาน่าจะรู้ ตอนเนี้ยซ้ำไปแล้วหนึ่ง เฮ้ ซ้ำไปแล้วหนึ่ง คือเราคงจะไม่แย่ไปกว่านี้ไหมพี่ จุ่มยังไงเนี่ย ซ้ำหมดอะไรแบบเนี้ยชีวิตว่า นั่นเขียวหมดเลยทั้งสามทั้งสี่กล่อง ทั้ นี้ งสี่ 5 กล่องนี้5เลยนะ บอกเลยหาไม่เจอแป๊บนึง หาการไม่เจอปุ๊บไม่ซ้ำนะคะ ได้เนาะบับเบิลแล้วเย่แต่ยังไม่เจอตัวที่อันแบบอยากได้อะ จะแกะดูเลยไหม รู้ว่าตัวนี้เป็นยังไงแต่เขาอยากได้สีชมพูอ่ะ แกะเดี๋ยวค่อยดู เอาตัวที่อยากได้ก่อน มีความเศร้าใจเล็กน้อยนะ2 กล่องแล้วหรือเราอาจจะได้มีลุ้นซีเคร็ตนะพี่ก๊อฟ เฮ้ยถ้าซีเคร็ตนี่ฮาเลยนะ ขยับเวลาเราไปที่ร้านบางครั้งนั้น เราจะแอบเห็นถ้ามีเวลานะเราจะขยับ คนขายคงมองว่ามึงจะเขย่าทำไม จริงๆอะบางทีบางร้านเขาก็ไม่อยากให้เราเขยับ เพ เพราะว่าเดี๋ยว ห้ามเขย่า เดี๋ยวมันจะบุบมั่งอะไรมั่งอะเนาะมันก็ไปขยับ เขาพี่ก๊อฟเห็นอันนึงเขาเขียนว่าอยากเขย่า ก็คือบางทีเขย่าแรงไปเดี๋ยวน้องข้างในมันบุบ เสียหาย อะไรอย่างเงี้ยซื้อเถอะยังไงก็คือสุ่มถ้าไม่อยากสุ่มซื้อยกบล็อกค่ะ สำคัญก็คือเขย่าของเขาเนี่ยเธออย่าลืมว่ากล่องเขาเกิดพังขึ้นมา มีรอยใช่ไหมพี่จะบอกแบบนี้ใช่ไหม อย่าไปเขย่าของเขาเลย มันสุ่มไงพี่มันสุ่ม มันสุ่มก็คือลุ้นเลย อย่างเราเนี่ยจะติดกาวอะไรเหนียวขนาดนี้เนี่ยขยันติดกาวให้อ่านเหลือเกิน ก็คือ พี่ก็บอ เขา กว่า เขาเรียกป้องกัน โอ้มันก็เหนียวนะพี่ คนไปขายต่อ เขามองว่าเอ้ยติดเยอะๆติดกาวเยอะคนจะได้ไม่ขายต่อ แต่คนซื้อจริงๆเขาไม่ได้มองที่กล่องนะ มองที่อะไรพี่ เขามองที่ของ นะ
ล้นอ่ะหาการไม่ค่อยเจอแล้วการชอบหนีเราอ่ะแหวการอยู่ไหนเนาะปึ๊บฮ่าไม่ซ้ำนะคะสีฟ้าอีกแล้วเป็นบันนี่บับเบิลค่ะ อ๋อ นี่ไงเป็นหูกระต่ายลืมเล่าไปอย่างหนึ่งพี่รู้เปล่ามันความน่ารักตรงไหนอีกเหลือกล่องสุดท้ายแล้วเนาะ คืออะไรนี่ทำไมเหมือนติดกันได้ใช่มันมีแม่เหล็กค่ะความน่ารักนี้นะจริงๆหลายคนน่าจะเห็นลิซ่าน้องลิซ่าเขาแขวนโชว์อยู่เนาะตัวนี้ดังกว่าลิซ่าด้วยเขามีแม่เหล็กด้วยตาดาอ๋อเหรอเปล่าอ๋อเดี๋ยวขอแบบลุ้นกล่องสุดท้ายก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวประทับใจตัวไหนจะแกะออกมาให้ดูอีกทีนึงเพราะเรามีแค่2คือมีแม่เหล็กแล้วก็ไปต่อตัวกันใช่ต่อแล้วก็คนเดินผ่านไปก็ดึงก็แขวน2อันซิของมันสัก2อันซิพี่เขาก็ดึงไปเลยนะครับแล้วก็หายนะครับแม่เหล็กมันก็เหนียวอยู่นะคะตรงไหนคล้อง2อันนะคะอย่าไปคล้องอันเดียวเนาะของเราหายเนาะว้าทำไงล่ะพี่แล้วถ้าหนูไม่ได้สีแดงเลยทำไงคะวอสซัมหนูไม่ได้ทำไงคะทำใจซื้อใหม่ใช่ไหมคะพี่ก็สุ่มคือจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องซื้อแบบยกบล็อกแต่ว่าพยายามแล้วนะคะตอนนี้หาไม่ได้เลยจริงๆแต่ว่ามันก็อะไรนะความต้องการในตลาดสูงมากณตอนนี้นะคะเราหายกบล็อกไม่ได้เลยอ่ะอันก็อยากได้แต่บางคนเขาบอกเขาไม่ซื้อยกบล็อกนะเขาอยากสุ่มเขาอยากจับมันดูตื่นเต้นดีได้แล้วเย่บอสซัมค่ะแต่ไม่ได้บันนี่อ่ะซีเคทก็ไม่ได้บันนี่ก็ได้เราต้องทำไงคะซื้อต่อซื้อเพิ่มเราต้องเสียตังค์พี่ก็บอกสิงอันนี้ซ้ำกับนู้นเปล่าไม่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีซ้ำอันเดียวสรุปผลประกอบการนะคะเรามีซ้ำอันเดียวเนาะอันนี้เนาะใช่เหรอใช่สิเรามีบอสซัมหนึ่งไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำงงอีกแล้วผู้ชายเขาจะงงนะคะว่ามันต่างกันยังไงอย่างที่พี่อันบอกไปบันนี่บับเบิ้ลมันก็จะมีหูกระต่ายถ้าไม่ใช่บันนี่เนี่ยบอสซัมจะไม่มีหูกระต่ายอันนี้งงละสิพี่ก๊อฟงงละสิเดี๋ยวเธอสลับกล่องฉันหรือเปล่าไม่สลับนี่ไงอาการนี้มาดูนะคะเราต้องให้คุณผู้ชายเข้าใจเนาะแล้วเดี๋ยวเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะได้หลอกว่าไม่ใช่เราจะได้ซื้อง่ายๆถามหมดเพราะว่านะคะเดี๋ยวซื้อมาอีกก็ซ้ำอีกข้ออ้างขาดกี่ตัวขาดตั้งหลายตัวเนาะนี่ไงโชว์ให้ดูยังไงมันไม่เหมือนกันคุณพี่เห็นไหมงานเข้าแล้วตัวที่อยากได้เลยยังไม่ได้ทำไงดีคะซื้อใหม่ก็คือจะแกะเลยไหมหรือแกะสิเพราะว่าเขาอยากได้บอสซัมเนาะเราต้องแกะอย่างนี้นะคะเพิ่มเติมเมื่อสุ่มแล้วเนี่ยมันจะมีการ์ดเนาะเขาจะมีการ์ดให้พี่ก๊อฟเอาการ์ดไปแล้วเนาะโอเคจริงๆบางคนนะอยากรู้ว่าตัวอะไรก็แกะดูการ์ดมันได้ตัวที่ถูกใจแล้วชอบแล้วเนี่ยก็ฉีกดูเลยนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ใส่น้ำร้อนไม่ใช่ต้มกินน่ารักไหมสีมันสวยมากเห็นไหมเขาน่ารักมากๆเลยนะหน้าเขาสิเห็นไหมคะมีความสุขเนาะได้ของสวยคนปุกปุยนะคนปุกปุยน้ำหนักเป็นไงเบาค่ะแล้วก็ติดกันนี่พี่ก๊อฟเข้าใจเจตนารมณ์หรือยังเจตนารมณ์เลยนะนี่ไงคะมีคนได้แขวนแบบนี้นะมีค่ะเราขึ้นรถไฟฟ้าหรือเราขึ้นแล้วเราก็ไปดึงของเขามาเราจะได้ไม่ต้องมาซื้อไม่ได้สิพี่นั่นมันขโมยซื้อเอาก็ได้นะคะสาวๆอย่างเรามีไว้ก็แบบมันน่ารักนะคะนะจริงๆแล้วว่าสำหรับอันเหมือนกับมีไว้อวดมันน่ารักแต่ว่าอันเนี้ยสีเดียวกับตัวใช่แพ็กเกจดีทุกอย่างเลยนะคะดูสายเขียวยังไม่ใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะอยากสีฟ้าด้วยดีกว่าถ้าทางจะต้องเสร็จแล้วล่ะบันนี่เนาะอยากได้บันนี่ปอดซ้ำต้องไปหาซื้อใหม่ตัวนี้นะคะฟลอยเขาก็ผลิตมาดีนะคะแพคเกจจิ้งของป๊อปมาร์ทเขาดีนะนี่ซื้อจากช็อปป๊อปมาร์ทเขาโดยตรงเลยแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ใช่ของปลอมเราก็ต้องระวังของปลอมระบาดจ้าเลยน่ารักมากเลยเห็นไหมพี่เห็นไหมน่ารักเห็นไหมถึงเขาน่ารักไหมคะพอมันเป็นบันนี่เนาะมีคำว่าบันนี่ข้างหน้าจะมีหูนะคะแล้วก็จะมีน้องหางข้างหลังเห็นไหมนี่เหมือนบันนี่ตัวนี้สีตัวนี้แม่งต่อยกันไม่ใช่พี่อะไรนะของสาวๆกลายเป็นแมนซะขนาดนั้นบันนี่บับเบิลนะคะแล้วก็บันนี่บัตเตอร์คัพนี่2ตัวนี้เห็นไหมขาดสีชมพูเพราะนั้นเราจะต้องไปหาให้มันมีให้ครบนี่ก็คือก ลยุทธ์การตลาดของผู้หญิงนะคะเห็นไหมคะความน่ารักน้องน่ารักอ่ะคอลเลคชันนี้เป็นการเรียกว่าอะไรนะของเสียตังค์ของคุณผู้หญิงที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็นอกจากซื้อก็เรียกว่าซื้อคุณแฟนซื้อเองเนี้ยหรือเหมือนกับที่ล่าสุดเนี่ยก็คือมีการเอาไปให้เป็นของขวัญ
กับคุณผู้หญิงนะ เยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือของเล่นพวกนี้จริงๆนอกจากเราเล่นเอง ค่ะ อันนี้ก็เริ่มเป็นเหมือนกับเป็นของฝากของนิยม เพราะว่ามันเป็นก็เรียกว่าเป็นกระแสตอนนี้ด้วย ใช่ นะครับ ค่ะ ก็ใครที่กำลังมองว่ากล่องนี้หน้าตาเป็นยังไงใช้งานยังไงเชื่อว่าคลิปนี้ก็คงจะไขข้อสงสัยพอสมควรนะว่า 1. ก็คือมันเป็นพวงกุญแจที่เป็นแม่เหล็กติดกันได้ยาวเชียว เป็นลูกชิ้นเลย เป็นลูกชิ้นเลยยาวเชียว นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าราคาในท้องตลาดเนี่ยต้องบอกว่ามีการปรับขึ้นพอสมควร ใช่อย่างที่อันบอกไปอะค่ะว่าจริงๆถ้าเรามีโอกาสได้ซื้อจากที่ช็อปนะคะจริงๆมูลค่ามันคือกล่องละบล็อกละ400กล่องละ430 บาทละกันแต่วันนี้ด้วยความต้องการของตลาดที่ค่อนข้างสูงมากราคาก็เลยขยับนะคะแล้วก็ยิ่งตัวไหนที่เป็นตัวที่แบบยอดนิยมอะประทับใจอะอย่างเนี่ยอย่างบันนี่ตระกูลบันนี่นี่คือตระกูลพวกนี้เนี่ยตัวที่เป็นหูกระต่ายก็จะมีมูลค่าที่สูงนิดนึง ซึ่งเขาเอาไปแขวนกับกระเป๋าโดยส่วนใหญ่เนาะ ใช่ ก็คือมีกระเป๋ากี่ใบก็ซื้อแม่งเท่านั้นนะ ก็แขวนมันเข้าไป แขวนเข้าไปโอเค เชื่อว่าคลิปนี้นะครับก็ไขข้อสงสัยแล้วก็เอาใจคุณสุภาพสตรีนะครับ ใครที่กำลังมองหาในส่วนของตัวพวงกุญแจรุ่นอะไรชื่อรุ่นอะไรนะ Cry Baby ค่ะ ค่ะ หรือว่า Power Hub Girl นะครับก็เผื่อว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อก็ดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปดูเป็นพิจารณาเป็นข้อมูลแล้วกัน ว่าเฮ้ยหน้าตาแบบนี้นะครับสุ่มแล้วถ้าเกิดลุ้นๆก็มีแปลกก็คืออาจจะมีซ้ำกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะถ้ามีโอกาสอ่ะเรียกว่าถ้าซื้อยกบล็อกอ่ะพี่ก๊อฟยังไงอย่างที่อันแจ้งไปเนาะอย่างที่อันบอกสัดส่วนยังไงมันก็ได้ 6 ตัวนี้แน่ๆเลยถ้าซื้อยกบล็อกเลยนะคะยกกล่องใหญ่ของเขา ยกเว้น เนาะ จะได้สเปเชียล The Secret เรียกตัว Secret นะคะลุ้นเอาในนั้นแต่ถ้าซื้อแยกแบบพี่อันเนี้ยโอกาสที่จะเจอซ้ำมันก็สูงอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ยกบล็อกอย่างที่บอกเราก็เจอซ้ำไปนะคะ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับและอยากสนับสนุนพี่อันนะ ให้ซื้อของแบบนี้มาอย่าลืมกดซุปเปอร์แตงนะเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับและอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับขอเล่นหน่อยกับพวกเราครับ